จากหนังสือมากมายหลายล้านเล่มทั่วโลกมีหนังสือเล่มหนึ่งที่หน้าตาเหมือนถูกสร้างขึ้นมาในโลกแฟนตาซีหน้ากระดาษเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยภาพประกอบแปลกตาของพืชที่ไม่เคยมีอยู่จริงแผนภูมิดาราศาสตร์ที่ไม่คุ้นตาและตัวอักษรที่ไม่มีใครในโลกสามารถอ่านออกได้หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Voynich Manuscript หนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่และลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นนักถอดรหัสนักภาษาศาสตร์นักประวัติศาสตร์หรือแม้แต่นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกต่างก็ใช้เวลาหลายร้อยปีเพื่อไขปริศนาของหนังสือเล่มนี้แต่ก็ไม่มีใครทำสำเร็จมันคืออะไรใครคือผู้เขียนและทำไมถึงไม่มีใครอ่านมันออกวันนี้ค่ะเราจะมาแกะรอยเรื่องราวของหนังสือที่เต็มไปด้วยความลับเล่มนี้กันค่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะแม้ว่าเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้จะยังเป็นปริศนาแต่ประวัติการเดินทางของมันกลับน่าสนใจไม่แพ้กันเลยเพราะมันเป็นพยานหลักฐานที่บอกเล่าว่าหนังสือเล่มนี้ได้เปลี่ยนมือจากผู้ครอบครองคนแล้วคนเล่ามานานนับศตวรรษการปรากฏตัวครั้งแรกของหนังสือเล่มนี้ในหน้าประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในกรุงปรากเมื่อช่วงต้นศตวรรษที่ 17โดยมันถูกส่งไปให้รูดอล์ฟที่ 2แห่งโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ซึ่งเป็นนักสะสมศิลปะและศาสตร์ลึกลับเขาซื้อหนังสือเล่มนี้มาในราคาที่สูงลิบลิ่วโดยที่เชื่อว่ามันเป็นผลงานของนักเล่นแร่แปรธาตุชื่อดังอย่างโรเจอร์เบคอนหลังจากนั้นไม่นานหนังสือก็ตกไปอยู่ในมือของนักเล่นแร่แปรธาตุที่ชื่อว่าจอร์จเบรชผู้ซึ่งหลงใหลในความลับของหนังสือจนถึงขั้นเขียนจดหมายไปหาอัตานาเซียสเคอร์เชอร์นักปราชญ์ชื่อดังในยุคนั้นโดยอ้อนวอนขอให้เขาช่วยถอดรหัสหนังสือเล่มนี้ให้หน่อยเบรชได้บรรยายในจดหมายถึงความสับสนและท้อแท้ของเขาที่ต้องเผชิญกับภาษาที่ไม่เคยมีใครในโลกรู้จักมาก่อนซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้คนในยุคนั้นก็พยายามกันอย่างหนักที่จะเข้าใจหนังสือเล่มนี้กันมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะหลังจากยุคของเคอร์เชอร์หนังสือเล่มนี้ก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เป็นเวลากว่า200ปีเหมือนกับว่ามันถูกซ่อนจากสายตาของโลกยังไงอย่างนั้นเลยจนกระทั่งในปี 1912พ่อค้าหนังสือหายากชาวโปแลนด์นามว่าวิลฟริด โวยนิชก็ได้บังเอิญไปพบหนังสือเล่มนี้ที่ถูกเก็บซ่อนอยู่ในห้องสมุดของวิทยาลัยนิกายเยสุอิตในอิตาลีโวยนิชตระหนักทันทีว่าเขาได้เจอกับสิ่งที่มีค่ามหาศาลเขาแล้วเขาก็เลยตัดสินใจซื้อหนังสือเล่มนี้มาและนำมันเปิดเผยออกสู่สาธารณชนทำให้ชื่อของมันกลายเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกในฐานะ The Voynich Manuscript เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่นำมันออกมาจากเงามืดค่ะหลังจากนั้นหนังสือได้เปลี่ยนมือไปอยู่กับนักสะสมหลายคนก่อนที่ในที่สุดจะถูกบริจาคให้กับมหาวิทยาลัยเยลในปี 1969 และถูกเก็บรักษาไว้ในห้องสมุด Binet Library ซึ่งเป็นสถานที่ที่มันถูกศึกษาและดึงดูดความสนใจจากนักวิจัยทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะยังไม่ถูกถอดรหัสแต่จากการสังเกตด้วยตาเปล่านักวิจัยก็สามารถแบ่งหนังสือออกเป็น5ส่วนหลักๆได้ตามประเภทของภาพประกอบซึ่งแต่ละส่วนก็ล้วนมีความแปลกประหลาดเป็นของตัวเองไปดูกันทีละส่วนเลยนะคะส่วนที่1ก็คือตัวอักษรปริศนาเพราะก่อนที่เราจะไปที่ภาพประกอบเราต้องพูดถึงตัวอักษรในหนังสือเล่มนี้กันก่อนค่ะหนังสือทั้งเล่มถูกเขียนด้วยภาษาที่ไม่มีใครรู้จักมีตัวอักษรที่ดูเรียบง่ายคล้ายกับตัวเขียนโบราณแต่จากการวิเคราะห์ก็พบว่ามันมีชุดอักษรเป็นของตัวเองประมาณ 20-30 ตัวที่ไม่ตรงกับภาษาใดๆบนโลกแถมยังมีรูปแบบคำที่แปลกประหลาดอย่างคำที่มีการซ้ำอักษรบ่อยๆหรือคำสั้นๆที่ปรากฏอยู่ทั่วไปซึ่งสร้างความปวดหัวให้กับนักถอดรหัสมาแล้วทั่วโลกส่วนที่2จะเป็นเรื่องพืชพันธุ์ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ที่สุดของหนังสือเล่มนี้ค่ะในหนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยภาพวาดของพืชกว่า100 ชนิดอย่างละเอียดแต่ความแปลกก็คือส่วนใหญ่มันดันไม่ตรงกับพืชชนิดใดๆที่เรารู้จักเลยลำต้นอาจจะดูเหมือนต้นหนึ่งแต่ใบและดอกกลับดูเหมือนพืชคนละชนิดหรือบางชนิดก็ดูเหมือนหลุดออกมาจากโลกอื่นโดยสิ้นเชิงทำให้เกิดทฤษฎีว่านี่อาจเป็นคู่มือของนักสมุนไพรจากอาณาจักรที่สาบสูญไปแล้วส่วนที่3ส่วนดาราศาสตร์และจักรวาลวิทยาซึ่งในส่วนนี้จะเต็มไปด้วยแผนภูมิวงกลมที่ซับซ้อนแผนที่จักรราศีและภาพวาดของดวงอาทิตย์
ดวงจันทร์และดวงดาวที่ไม่คุ้นตามีอยู่หน้าหนึ่งนะคะที่โดดเด่นมากก็คือหน้ากระดาษที่สามารถพับขยายออกมาได้ถึง6หน้าแสดงแผนภาพทรงกลมคล้ายดอกกุหลาบ9 ดอกที่เต็มไปด้วยภาพวาดของปราสาทและภูเขาไฟซึ่งก็ยังคงไม่มีใครสามารถอธิบายได้ค่ะว่ามันคืออะไรกันแน่ส่วนที่ 4ส่วนชีววิทยาและสรีรวิทยานี่ค่ะคือส่วนที่นักวิจัยหลายคนลงความเห็นว่าแปลกที่สุดในหนังสือเล่มนี้มันแสดงภาพวาดของผู้หญิงเปลือยกายนับ10 คนซึ่งมักจะมีท้องกลมโตกำลังแช่อยู่ในบ่อน้ำสีเขียวที่ถูกเชื่อมต่อกันด้วยระบบท่อที่ซับซ้อนราวกับเป็นเครือข่ายที่พันกันไปกันมาบางทฤษฎีก็เชื่อว่านี่อาจเป็นภาพประกอบที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางเพศการรักษาโรคทางนรีเวชหรือการอธิบายระบบสรีรวิทยาของร่างกายในแบบที่แตกต่างออกไปและส่วนสุดท้ายส่วนเภสัชกรรมส่วนนี้จะเต็มไปด้วยภาพวาดของรากพืชชนิดต่างๆและภาชนะที่คล้ายกับเหยือกยาซึ่งนักวิจัยเชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปรุงยาหรือการทำเครื่องยาจากสมุนไพรและอาจเป็นการอธิบายถึงสรรพคุณของพืชที่ได้กล่าวถึงไปในส่วนแรกของหนังสือโดยรวมแล้วเนื้อหาและภาพประกอบในหนังสือเล่มนี้มีความสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจทำให้มันไม่เหมือนกับการสุ่มวาดภาพขึ้นมาแต่ดูเหมือนจะเป็นผลงานที่ถูกวางแผนมาอย่างดีซึ่งนั่นยิ่งทำให้ปริศนาของหนังสือเล่มนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาหนังสือ The Voynich Manuscript ได้รับความสนใจจากนักถอดรหัสนักภาษาศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกแม้กระทั่งหน่วยงานถอดรหัสลับของสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก็ยังเคยพยายามถอดรหัสมันมาแล้วแต่ก็ไม่มีใครทำสำเร็จค่ะซึ่งทำให้เกิดทฤษฎีมากมายเพื่ออธิบายว่าหนังสือเล่มนี้คืออะไรกันแน่มีทฤษฎีอยู่มากมายแต่ว่าที่น่าสนใจก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ทฤษฎีหลักๆด้วยกันนั่นก็คือทฤษฎีที่1จริงๆแล้วมันคือภาษาที่แท้จริงค่ะนักภาษาศาสตร์บางคนเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาที่เคยมีอยู่จริงแต่ว่าสาบสูญไปแล้วหรือเป็นภาษาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในวัตถุประสงค์เฉพาะบางอย่างเหตุผลที่สนับสนุนทฤษฎีนี้นะคะก็มีอยู่ซึ่งก็คือตัวอักษรและคำในหนังสือมีรูปแบบที่สม่ำเสมอและมีหลักไวยากรณ์บางอย่างอย่างเช่นมีคำบางคำที่ปรากฏซ้ำๆบ่อยๆและมีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกับภาษาจริงแต่นั่นนะคะก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นเพราะไม่ว่านักวิจัยจะพยายามเปรียบเทียบกับภาษาใดๆที่เรารู้จักกันบนโลกก็ไม่พบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนเลยทฤษฎีที่2มันอาจจะเป็นการเข้ารหัสลับที่ซับซ้อนก็เป็นได้ค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านรหัสลับหลายคนก็เชื่อว่าหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นข้อความที่ถูกเข้ารหัสลับเอาไว้โดยอาจจะใช้เทคนิคต่างๆอย่างเช่นรหัสลับแบบแทนที่ซึ่งแต่ละตัวอักษรของ Voynich อาจจะแทนตัวอักษรในภาษาอื่นอย่างเช่นภาษาละตินหรือว่าภาษาอิตาเลียนแต่ก็ยังไม่มีใครค่ะที่สามารถถอดรหัสได้สำเร็จและการวิเคราะห์ทางสถิติของคำก็ด้านไม่ตรงกับรูปแบบของรหัสลับทั่วไปอีกด้วยทำให้ทฤษฎีนี้ก็ยังคงยืนยันไม่ได้ค่ะหรือทฤษฎีสุดท้ายมันอาจจะเป็นเรื่องแหกตาระดับประการค่ะเพราะว่านักประวัติศาสตร์บางคนก็เชื่อนะคะว่า The Voynich Manuscript จริงๆก็เป็นแค่หนังสือแหกตาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เท่านั้นเองที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีตเพื่อหลอกขายให้กับนักสะสมภูมิมั่งคั่งอย่างเช่นจักรพรรดิรูดอล์ฟที่2ตัวอักษรทั้งหมดอาจจะเป็นเพียงแค่การเขียนแบบสุ่มคำที่ดูเหมือนจะมีความหมายและภาพประกอบแปลกๆก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มความน่าสนใจเท่านั้นเองแต่ถ้านี่เป็นเรื่องหลอกลวงจริงก็ต้องถือว่าเป็นงานศิลปะที่ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมหาศาลในการสร้างสรรค์ทีเดียวค่ะลงทุนสุดๆไปเลยนะคะแต่ใดๆก็ตามไม่ว่าหนังสือนี้นะคะจะเป็นภาษาที่สาบสูญรหัสลับที่ยากเกินจะถอดหรืออาจจะเป็นเพียงหนังสือเรื่องแหกตาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แต่มันก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของปริศนาที่ท้าทายความสามารถของมนุษย์อยู่เสมอค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าจริงๆแล้วหนังสือเล่มเนี้ยคืออะไรกันแน่คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูแล้วก็ติดตามเพื่อมาแกะรอยเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ